ายคาลิล อัล เฮยาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในกาตาร์ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AP ว่ากลุ่มฮามาสต้องการเข้าร่วมองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์เพื่อจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นเอกภาพซึ่งจะควบคุมฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์เพราะกลุ่มฮามาสอยากเห็นรัฐปาเลสไตน์ที่มีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ทั้งในเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซารวมถึงการกลับมาของผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ตามมติระหว่างประเทศด้วยอัล เฮยาระบุต่อว่าทางกลุ่มยินดีที่จะตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลเป็นเวลา 5 ปีหรือมากกว่านั้นพร้อมทั้งวางอาวุธหากรัฐปาเลสไตน์เป็นอิสระตามที่ได้รับการสถาปนาภายในขอบเขตก่อนปี 1967 ซึ่งเป็นผลมาจากสงคราม 6 วันระหว่างอิสราเอลและพันธมิตรของประเทศอาหรับทำให้อิสราเอลเข้ายึดครองเวสต์แบงก์กาซาที่ราบสูงโกลันของซีเรียและพื้นที่อื่นๆทั้งนี้หากบรรลุวิธีการแก้ปัญหาแบบสองรัฐหากอิสราเอลเดินออกจากปาเลสไตน์ทางกลุ่มที่ต่อสู้กับดินแดนนี้จะเข้าสู่การเป็นพรรคการเมืองและกองกำลังต่อสู้ปกป้องของพวกเขาก็จะกลายเป็นกองทัพแห่งชาติซึ่งกรณีนี้กองทหารฮามาสก็จะถูกยุบลงไปทั้งนี้เอล เฮยาไม่ได้กล่าวว่าการยอมรับแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐจะถือเป็นการยุติความขัดแย้งปาเลสไตน์กับอิสราเอลหรือเป็นเพียงวิธีชั่วคราวเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของกลุ่มในการทำลายอิสราเอลต่อไปแต่อย่างไรก็ดีทางสำนักข่าว AP ก็มีความเห็นว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะพิจารณาสถานการณ์เช่นนี้เพราะนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูให้คำมั่นว่าจะต่อสู้กับกลุ่มฮามาสต่อไปจนกว่าจะถูกกำจัดออกไปอย่างสมบูรณ์และพูดซ้ำหลายครั้งถึงการต่อต้านรัฐปาเลสไตน์ที่มีอำนาจอธิปไตยด้วยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานายคาเลด มาชาลเจ้าหน้าที่อาวุโสของฮามาสอีกคนได้ออกพอดแคสต์กับชาวคูเวตระบุว่าฮามาสไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาสองรัฐเราปฏิเสธแนวคิดนี้เพราะมันหมายความว่าคุณจะได้รับคำมั่นสัญญาสำหรับการมีรัฐปาเลสไตน์แต่คุณก็ต้องยอมรับความชอบธรรมของอีกรัฐหนึ่งด้วยซึ่งก็คือหน่วยงานของอิสราเอลทีนี้การโจมตีอิสราเอลโดยกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมนั้นถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าชาวปาเลสไตน์สามารถยึดคืนดินแดนทั้งหมดของตนได้เช่นกันสงครามกาซายืดเยื้อเข้าสู่วันที่ 203 เท่ากับวันเวลาที่ตัวประกันที่เหลืออีกจำนวนหนึ่งยังอยู่ที่ไหนสักแห่งในกาซาโดยที่ยังไม่รู้ชะตากรรมไม่ว่าจะอยู่ในเงื้อมือของกลุ่มฮามาสหรือกลุ่มติดอาวุธอื่นๆในจำนวนนี้มีคนไทย 8 คนที่ครอบครัวยังรอการกลับมาสำหรับความพยายามพาตัวประกันกลับบ้านล่าสุดจากสื่ออิสราเอลเว็บไซต์ Time of Israel รายงานจากสื่อภาษาฮิบรูอีกต่อหนึ่งในวันนี้ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีสงครามเมื่อเย็นวานนี้นอกจากจะหารือการบุกเมืองราฟาภาคพื้นดินเพื่อกวาดล้างฐานที่มั่นสุดท้ายของฮามาสแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการอนุมัติทีมเจรจาของอิสราเอลใช้แนวทางที่ยืดหยุ่นมากขึ้นในการหารือกับทีมงานของอียิปต์หนึ่งในประเทศคนกลางที่จะเดินทางไปกรุงเทลอาวีฟในวันนี้โดยมีรายงานว่าอิสราเอลจะยอมลดจำนวนตัวประกันที่เรียกร้องให้ปล่อยชุดแรกแค่20คนก่อนก็ได้แต่ก็จะต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายอายุ50ปีขึ้นไปและคนป่วยลดจากข้อเสนอเดิมที่อิสราเอลยืนยันว่าต้องปล่อย40คนเพื่อแลกกับการหยุดยิงชั่วคราวแต่ฮามาสปฏิเสธและอ้างว่าพวกเขาไม่สามารถยืนยันได้ว่าตัวประกันตามหลักเกณฑ์ที่ว่านี้ยังมีชีวิตอยู่ตามจำนวนนั้นหรือไม่และให้ตัวเลขว่าน่าจะอยู่ที่20อย่างไรก็ดีสื่อภาษาฮิบรูรายงานอ้างเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยนามอีกคนว่าอิสราเอลยืนยันจำนวนตัวประกันที่ต้องการให้ปล่อยที่33คนซึ่งเป็นตัวเลขที่อิสราเอลอัปเดตแล้วและเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่รายงานไม่ได้บอกว่าถ้ามีการปล่อยตัวประกัน20คนหรือ33คนแล้วข้อตกลงหยุดยิงจะยาวนานแค่ไหนสหรัฐบอกว่าเคยเสนอหยุดยิง6สัปดาห์ในขั้นแรกแลกกับการปล่อยตัวประกัน40คนแต่ฮามาสปฏิเสธตามข้อเสนอเดิมถ้าตกลงปล่อยตัวประกันชุดแรกกันได้ขั้นที่2จะเป็นการปล่อยตัวประกันผู้ชายและทหารอายุต่ำกว่า50ปีแต่ก็ยังไม่มีการพูดถึงเรื่องกรอบเวลาส่วนขั้นที่3จะเป็นการส่งมอบศพตัวประกันที่ฮามาสเก็บไว้แลกกับการยุติสงครามส่วนแถลงการจากผู้นำ18ประเทศนำทีมโดยสหรัฐและผู้นำอาร์เจนตินาออสเตรียบัลแกเรียแคนาดาโค
ลอมเบียเดนมาร์กฝรั่งเศสเยอรมนีฮังการีโปแลนด์โปรตุเกสโรมาเนียเซอร์เบียสเปนสหราชอาณาจักรและประเทศไทยโดยซามิอาบูซารีเจ้าหน้าที่อาวุโสฮามาสบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ย้ำว่าอิสราเอลต้องยุติสงครามในกาซาเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันไม่ใช่แค่พักรบและบอกด้วยว่าฮามาสไม่ได้ให้ค่ากับแรงกดดันจากสหรัฐรอยเตอร์รายงานที่มาของแถลงการฉบับนี้อ้างคำเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐและว่าสหรัฐเคยพยายามออกแถลงการลักษณะนี้มาก่อนแล้วครั้งหนึ่งแต่ติดที่ความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของถ้อยคำที่ใช้จึงต้องระงับไปทั้งเรื่องราว2 สัปดาห์ที่แล้วระหว่างที่เจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐพบกับญาติและครอบครัวตัวประกันชาวอเมริกันพวกเขาขอให้รัฐบาลสหรัฐพยายามออกแถลงการร่วมกันอีกครั้งเพื่อกดดันและในครั้งนี้สหรัฐก็สามารถรวบรวมการสนับสนุนได้อย่างเป็นเอกฉันท์เนื่องจากทุกฝ่ายเข้าใจสถานการณ์ที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆนอกจากนี้ทำเนียบขาวยังได้แชร์รายละเอียดข้อเสนอบนโต๊ะเจรจาให้กับประเทศต่างๆพร้อมกับอ้างว่าอิสราเอลรับเงื่อนไขได้แต่ฮามาสปฏิเสธเมื่อถามว่าการเรียกร้องปิดฉากสงครามถาวรของฮามาสแต่อิสราเอลไม่ตกลงคือข้อติดขัดที่ทำให้ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวประกันใช่หรือไม่เจ้าหน้าที่สหรัฐอ้างว่าจริงๆข้อเสนอที่นำมากางบนโต๊ะจะตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของฮามาสในท้ายที่สุดคือเริ่มจากหยุดยิงทันที6 สัปดาห์ก่อนไปถึงขั้นที่2และขั้นที่3หรือฟื้นความสงบอย่างถาวรโดยสหรัฐอียิปต์และกาตาร์จะทำหน้าที่เป็นนายประกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างตามข้อตกลงจะต้องเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่คนเดียวกันโทษว่าการแข็งขืนยอมรับข้อเสนอของฮามาสเป็นเพราะยาซินวาหัวหน้าฮามาสเป็นคนตัดสินใจในขั้นสุดท้ายซึ่งเขาน่าจะต้องการเก็บตัวประกันไว้มากกว่าทำข้อตกลงหยุดยิงขณะที่เกอร์ชอน บาสคินผู้อำนวยการฝ่ายตะวันออกกลางขององค์การชุมชนระหว่างประเทศซึ่งเป็นอดีตนักเจรจาของอิสราเอลเพื่อทำข้อตกลงแลกนักโทษปาเลสไตน์กับกิลาด ชาลิบทหารอิสราเอลที่ถูกฮามาสจับขัง5 ปีกล่าวว่าเนทันยาฮูต้องการทำสงครามยืดเยื้อส่วนฮามาสนั้นถือไพ่ต่อรองที่สำคัญที่สุดก็คือตัวประกันกว่า130 คนพวกเขาจะไม่ยอมยกให้เพื่อแลกกับอะไรที่น้อยกว่าการยุติสงครามอย่างแน่นอนทนี้อิสราเอลประเมินว่าเดิมมีตัวประกันในกาซา136 คนในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้วราว30 คนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ